สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Be Inspire ในช่วง Tips and Tricks วันนี้ดีจะมาแชร์วิธีการวาดวงกลมให้กลมและได้ขนาดที่เราต้องการ โดยเพียงแค่กระดาษและปากกาค่ะ หลายครั้งใช่ไหมคะที่เราอยากจะวาดวงกลมแต่ไม่มีวงเวียน แถมวาดเองเนี่ยก็ไม่กลมสักที จะหาของใช้ในบ้านมาเป็นแบบก็ยังไม่ได้ขนาดที่ต้องการ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ ถ้าทำตามนี้ ก่อนอื่นนะคะ ตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะมาร์กจุดแรกสำหรับจุดศูนย์กลางค่ะ และทำการวัดรัศมีที่เราต้องการนะคะและมาร์กไว้ที่จุดที่2ค่ะ จากนั้นเจาะรูค่ะ และนำมาวาดลงบนกระดาษที่เราต้องการได้เลยค่ะ โดยใช้ปากกาแท่งหนึ่งนะคะยึดตรงจุดศูนย์กลางที่เราได้มาร์กไว้ค่ะ และอีกแท่งหนึ่งยึดตรงจุดรัศมีค่ะ จากนั้นนะคะใช้ปากกาที่อยู่ตรงจุดมาร์กรัศมีลากเป็นวงกลมค่ะ แค่นี้ก็ได้วงกลมออกมาแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทำให้การวาดวงกลมง่ายขึ้นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตรงนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามบีในคลิปต่อๆไปอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย